Audio Jungle รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟิกคิดสนุกกับผมศิลานายทักษิณนาคแสงครับดิฉันกี้นางสาวพิมสิริธรรมนิพาค่ะแน่นอนค่ะว่ารายการของเราเป็นรายการที่จะนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มานำเสนอพร้อมกับการปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะครับซึ่งใครที่มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวแต่ช่วงนี้ก็ใกล้วันหยุดแล้วศิลามีแผนจะไปเที่ยวไหนหรือยังคะมีแล้วครับผมกล่าวว่าผมจะขึ้นไปเที่ยวบนเขานะครับสัมผัสบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาตินะครับแล้วกี้ล่ะครับมีแผนที่จะไปเที่ยวไหนหรือยังไม่มีเลยแต่ว่าไปเที่ยวเขานี่ไม่มีไฟฟ้าใช้คงลำบากน่าดูเลยนะครับน่าจะลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับผมมีนี่ตะเกียงเจ้าพายุครับผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยมีคนแนะนำมาครับแต่ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลยครับไม่เป็นไรค่ะเรามีเพื่อนที่จะสามารถให้ความรู้ในด้านนี้ได้พร้อมกับได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อีกด้วยศิลาจะได้ใช้อย่างถูกวิธีสักทีดีเลยครับถ้างั้นเราจะรอช้าอยู่ทำไมครับเราไปพบกับช่วงต่อไปของรายการเลยดีกว่านั่นก็คือช่วง No Problem ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ No Problem ครับค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของตะเกียงเจ้าพายุกันแล้วนะคะขอต้อนรับพลอยและเบิร์ดค่ะสวัสดีค่ะผมเบิร์ตภาคภูมิเบญจเดชาชัยดิฉันพลอยนะคะปุญจรีทองทรายค่ะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากรู้บ้างเลยครับว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับค่ะสมัยก่อนนะคะบ้านเรือนของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟฟ้ากันใช่ไหมคะดังนั้นเขาก็เลยใช้ตะเกียงนะคะเป็นในการให้แสงสว่างค่ะซึ่งก็คือตะเกียงเจ้าพายุนั่นเองนะคะตะเกียงเจ้าพายุนะคะถูกสร้างขึ้นนะคะปลายปีคศ1895ค่ะโดยเซอร์อัมฟรีย์เดวีนั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้นิยมใช้กันแล้วนะคะตะเกียงเจ้าพายุอะค่ะเขาใช้หลอดไฟฟ้าแทนนะคะซึ่งนะคะเราก็สามารถหาซื้อได้นะคะหรือเห็นได้นั่นเองค่ะอ๋อใช่ครับเนี่ยครับตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาเลยแต่ทีเนี้ยผมก็อยากรู้อีกครับว่าไอ้คำว่าเจ้าพายุเนี่ยครับมันมาจากไหนครับค่ะเจ้าพายุนะคะมาจากการแปลจากภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะซึ่งภาษาอังกฤษนะคะก็คือ storm latten นะคะหรือ hurricane latten นั่นเองค่ะตะเกียงประเภทนี้นะคะไม่ได้ใช้โดยเฉพาะภายในบ้านเท่านั้นนะคะยังใช้เป็นโคมไฟนะคะตามท้องถนนหนทางนะคะหรือแม้แต่อาคารนะคะให้แสงสว่างในความมืดนะคะไม่ให้เรือเกิดภัยอันตรายนั่นเองค่ะภาษาอังกฤษเป็นทางการของมันนะคะคือ incandescent mental pressure lamp ค่ะแปลว่านะคะตะเกียงไส้เปล่งสว่างด้วยแหล่งเชื้อเพลิงนะคะที่ทำการอัดแรงดันนั่นเองค่ะค่ะทีนี้นะคะเราก็ได้รู้ถึงที่มาที่ไปของตะเกียงเจ้าพายุกันแล้วนะคะต่อไปเราจะพาไปรู้จักถึงหลักการทำงานของเจ้าตะเกียงพายุกันค่ะหลักการทำงานของตะเกียงเจ้าพายุนี้เป็นยังไงบ้างคะเราเริ่มกันที่ฐานของตัวตะเกียงนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีตัวปั๊มความดันนะครับเราทำการปั๊มของเราเพื่อให้เกิดแรงดันขึ้นแล้วเมื่อพอเราเปิดวาล์วปุ๊บน้ำมันจากตัวถังก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็จะวิ่งผ่านท่ออุ่นความร้อนนะครับซึ่งภายในท่ออุ่นความร้อนนี้ก็จะมีลักษณะเป็นเกลียวครับหลังจากที่น้ำมันวิ่งผ่านท่ออุ่นความร้อนไปแล้วก็จะวิ่งเข้าสู่หัวฉีดเพื่อกลายเป็นละอองน้ำมันครับเสร็จแล้วก็จะรวมกับอากาศนะครับเกิดการเผาไหม้ขึ้นที่ตัวไส้หลอดนั่นเองครับโดยที่ตัวแสงที่ออกมาเนี่ยจะไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้โดยตรงแต่เกิดจากการที่ตัวไส้หลอดมีอุณหภูมิสูงมากจนแสงเสริมออกมาหรือที่เราเรียกว่า incandescent ครับอ๋อแล้วไอ้เจ้า incandescent เนี่ยครับมันเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิอย่างไรบ้างครับเกี่ยวข้องก็คือตัว incandescent ก็คือแสงที่เกิดจากวัตถุมีความร้อนสูงนะครับจนสามารถแบ่งแสงออกมาได้นะครับซึ่งเราสามารถเห็นได้ตามเครื่องปิ้งขนมปังที่ภายในจะเป็นขดลวดใช่ไหมครับเมื่อเราทำการใช้งานมันขดลวดก็จะมีแสงออกมาเป็นสีแดงครับอ๋อแล้วไอ้เจ้าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยครับมันมีหลักการทำงานแตกต่างจากไส้หลอดยังไงบ้างครับมันหลักการทำงานจะไม่ต่างนะครับแต่ต่างก็คือตัวไส้หลอดของตัวตะเกียงจะมีลักษณะเป็นตัวตะข่ายครับซึ่งทำมาจากสารออกไซด์หรือเซรามิกครับซึ่งจากงานวิจัยแล้วเขาพบว่าเซรามิกพวกโพลีออกไซด์ซิลิเซียมออกไซด์แมกนีเซียมออกไซด์จะทำการแบ่งแสงได้ดีครับครับในวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเจ้าตะเกียงเจ้าพายุนี่นะครับ
ครับ เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เบิร์ตแล้วก็พลอยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ครับ ค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ช่วงหน้าเราจะมีเพื่อนมาสาธิตวิธีการใช้ตะเกียงกันค่ะศิลาจะได้นำมาใช้บนยอดเขาได้อย่างถูกวิธีด้วยดีไหมคะ ดีเลยครับ ผมก็อยากรู้อยู่เหมือนกันครับ ถ้างั้นเรามาพบกันในช่วงหน้านะครับ กับรายการฟิกคิดสนุกครับ ค่ะ ที่แล้วนะครับเราได้เกริ่นไว้ว่าในช่วงนี้จะมีการเข้ามาสาธิตวิธีการใช้ตะเกียงนะครับ อย่าให้เสียเวลากันเลยดีกว่าครับ ผมขอเชิญเพื่อนของเราทั้งสองคนนะครับที่จะเข้ามาสาธิตวิธีการใช้ตะเกียงนะครับ ขอเชิญเจกับหวานครับผม สวัสดีค่ะ ผมนายวัฒนพลพรรักษาครับ ค่ะและดิฉันนางสาวสุพิจาราเอมลาค่ะ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มสาธิตกันเลยดีไหมคะ ครับ อย่าให้เสียเวลาเลยดีกว่าครับ ผมก็อยากรู้แล้วว่าเจ้าตะเกียงเนี่ยมีวิธีการเตรียมการหรือขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ อ๋อ ครับ ก่อนจะรู้วิธีการเตรียมการเนี่ย เบิร์ตกับพลอยได้เสนอทฤษฎีประวัติความเป็นมาของตะเกียงเจ้าพายุแล้ว ทีนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเตรียมการใช้ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยครับ ว่ามันมีด้วยกันกี่ขั้นตอน มันมีด้วยกัน2ขั้นตอนครับ มีดังนี้ครับ ครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีผูกไส้ตะเกียงก่อนอื่นเลยครับคลายน็อตที่ยึดหูหิ้วด้านบน2ข้างครับยกหมวกตะเกียงออกแล้วดึงเอาหัวเหล็กในขึ้นมาครับผูกไส้ตะเกียงเข้ากับฝักบัว ตัดเชือกส่วนที่เกินออก หลังจากนั้นเอาหัวเหล็กในตะเกียงใส่กลับเข้าไปที่เดิมครับแล้วขันน็อตให้แน่นทั้ง2ข้างครับวิธีที่2ครับวิธีเติมน้ำมันก๊าซเปิดฝาที่บรรจุที่ถังบรรจุน้ำมันออกเติมน้ำมันก๊าซเข้าไปครับประมาณ1 ลิตร อ๋อค่ะ ทั้งหมดนี่คือวิธีการเตรียมการก่อนใช้งานนะคะ ต่อไปเราจะมารู้จักวิธีการจุดตะเกียงและการดับตะเกียงกันค่ะ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง ต้องทำอย่างไรบ้างคะค่ะ สำหรับวิธีการจุดตะเกียงนะคะ ขั้นแรกเราต้องเติมแอลกอฮอล์ลงในจานใส่แอลกอฮอล์ที่ติดกับโคนเสาทองเหลืองนะคะ โดยใช้กระป๋องบรรจุแอลกอฮอล์ลอดผ่านช่องเดิมที่เจาะไว้ข้างๆตะเกียง จุดไฟที่แอลกอฮอล์แล้วรอจนกว่าไฟใกล้จะมอด เมื่อเห็นดังนั้นเราจึงขันหมุดปล่อยลมที่ติดอยู่บนเกวัดลมให้แน่นนะคะ แล้วหมุนให้แป้นสีแดง ให้ลูกศรชี้ขึ้นทางด้านบน ดังนั้นเราก็สูบลมเข้าไปสัก 60-70 ครั้ง หรือจนกว่าเข็มที่เกวัดลมวิ่งเข้าใกล้ขีดสีแดง หลังจากนั้นหมุนแป้นสีแดง ให้ลูกศรชี้ทางด้านล่าง ไฟก็จะสว่างขึ้นมาทันที แค่นี้เราก็จะสามารถจุดตะเกียงให้ติดไฟได้แล้วค่ะ ส่วนวิธีการดับนะคะ ขั้นแรกเราต้องคลายหมุนปล่อยลมที่เกวัดลม ให้อากาศไหลออกมา ไฟก็จะดับเอง หลังจากไฟดับสนิทแล้ว เราอย่าเพิ่งขันหมุดปล่อยลมทันทีนะคะ ทั้งนี้เราทำเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศที่เหลืออยู่ในถัง ดันเอาน้ำมันก๊าซหรือแอลกอฮอล์ของเราออกมานะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็รู้จักวิธีการจุดตะเกียงและการดับตะเกียงแล้วนะคะ แต่ยังมีข้อสงสัยอยู่นิดนึงค่ะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมีข้อควรระวังในการใช้งานอย่างไรบ้างคะ อ๋อครับแน่นอนครับหลังจากเรารู้วิธีการจุดตะเกียงกับวิธีการดับตะเกียงแล้วเราก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยเช่นกันครับก็คือขั้นตอนแรกครับข้อ 1 ตรวจสอบความสะอาดของน้ำมันก๊าซครับก่อนเติมเข้าถัง 2. อย่าเติมน้ำมันก๊าซจนเต็มถังครับควรเติม2 ใน 3 ส่วนของปริมาตรของถังน้ำมันครับเพื่อให้เหลือช่องว่างไว้เติมอากาศ 3. ครับการขันหมุดปล่อยลมหรือเกน้ำมันไม่ควรขันแน่นจนเกินไปครับ 4. ก่อนใช้ควรหมุนแป้นสีแดงไปทางซ้ายหรือทางขวาสัก 2-3 ครั้ง เพื่อทำความสะอาดนมหนูไม่ให้ฝุ่นเข้าไปอุดตันครับ 5. ถ้าแสงไฟหรี่อาจเป็นเพราะอากาศในถังน้ำมันไม่เพียงพอให้สูบลมเพิ่มจนกว่าไฟจะสว่างครับ 6. หมุดปล่อยลมหรือตัวล็อกอากาศจะต้องอยู่ในลักษณะคลายออกขณะที่ไม่ใช้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อควรระวังในการใช้งานตะเกียงเจ้าพายุค่ะ ครับ ในวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้วิธีการสาธิตนะครับจากเพื่อนของเราทั้งสองคน ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนของเราทั้งสองคนมากนะครับที่มาให้ความรู้แก่พวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ก็ได้รับสาระความรู้ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องตะเกียงเจ้าพายุกันแล้วเนอะ ทีนี้ศิลาก็จะได้ไปเที่ยวเขาจะสุขสักที โ
อ๋อครับแน่นอนเลยครับเพราะวันนี้นะครับผมได้รับความรู้ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา หลักการทำงานของตะเกียง แล้วก็มีคนมาสาธิตให้เราดูเกี่ยวกับวิธีการจุดวิธีการดับ แล้วก็ข้อควรระวังของตัวตะเกียงนะครับ อย่างเงี้ยผมก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อนของผมทั้ง4คนที่เข้ามาอธิบายเข้ามาสาธิตให้พวกเราฟังนะครับครับ และตอนนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ เราอาจจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับรายการของเราฟิตคิดสนุกครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย 夢はそうだ Danger Crazy Game 叶えるまで Endless Forever 焦らせる Voiceless Whispers 傷ついても諦めきらない Nobody can stop you 思うままに駆け回れ Mysterious Magic 絆だけ信じて茨道を突き進めわがまま気ままな Dreamer Mysterious Magic Nobody can stop you 思うままに駆け回れ Mysterious Magic 絆だけ信じて茨道を突き進めわがまま気ままな Dreamer 眠らぬ夢見る Dreamer Mysterious Magic 3 2 1ไปครับก็ปิดกองแล้วเรียบร้อยเกี่ยวกับตะเกียงเจ้าวายุเนาะที่พวกเราได้มาถ่ายทำกัน เราก็อยากมาถามความรู้สึกของผู้ที่ได้มาถ่ายทำเนาะว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง แต่ก็ก่อนอื่นเลยเนาะถามพิธีกรกันก่อนดีกว่าเป็นพิธีกรคู่กับผมรู้สึกยังไงบ้างครับมันก็สนุกอยู่แล้วแหละเพราะเราได้สาระไปวันๆไม่มีอะไรมากเนาะแล้วตากล้องนะครับตากล้องคนสวยรู้สึกวุ่นวายมากเลยค่ะสนุกอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ครับชิลที่สุดนี่แล้วอันนี้มันเป็นซีนสุดท้ายเนาะก็เลยได้มีคน2คนเข้ามาคุยด้วยก็จะมีเจกับหวานรู้สึกยังไงบ้างโอ้ยรู้สึกของเราก็ต้องปิดกันไปเท่านี้นะครับก็สุดท้ายนี้เนาะพวกเราก็อาจจะมีอะไรตลกหลุดไปบ้าง หรืออะไรที่มันผิดพลาดไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครับผมงั้นลากันไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับไม่ก็อย่างน้อยก็มีฉากที่แบบว่า บอกไว้ก่อนอะว่าอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษสวัสดีครับผมจากเด็กครับ Mysterious Magic 常識や限界は物語の子守歌眠らぬ夢見る Dreamer Mysterious Magic 胸の奥の熱い炎が導いてくよNobody can stop you 思うままに駆け回れ Mysterious Magic 絆だけ信じて茨道を突き進めわがまま気ままな Dreamer 眠らぬ夢見る Dreamer Mysterious Magic